ทีนี้เราลองมาดูการเรียนรู้ตลอดชีวิตในแบบบัณฑิตของมสทกันบ้างนะคะว่ามีวิธีการเรียนรู้ในระบบการศึกษาทางไกลอย่างไรโดยเราได้คัดสรรบัณฑิตมาจำนวน3ท่านค่ะเพื่อที่จะมาเล่าเทคนิคการเรียนรู้ตลอดชีวิตภายใต้แนวคิดใครๆก็เรียนได้ STOU Storian Podcast เรื่องเล่าจากจุดหมายเหตุและสารสนเทศอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชสาระดีๆที่ฟังได้ทุกที่ทุกเวลาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ STU Storian Podcast นะคะรายการที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจดหมายเหตุมหาวิทยาลัยและสารสนเทศอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะวันนี้พบกับดิฉันยวินถากรทองแขกนะคะบรรณารักษ์จากสำนักบรรณสารสนเทศมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่5แล้วนะคะจะเป็น EP พิเศษเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะคะของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชซึ่งเราจะจัดขึ้นนะคะในวันที่24ถึง25มิถุนายนพศ2566นี้แล้วนะคะก็ในนามของสำนักบรรณสารสนเทศนะคะขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตนะคะมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตทุกท่านที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะในวันดังกล่าวแล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าเรามีความชื่นชมกับความมานะบักบั่นและความเพียรของบัณฑิตมสททุกท่านเพราะว่ามสทค่ะเป็นมหาวิทยาลัยเปิดนะคะที่เราจัดการเรียนการสอนแบบการศึกษาทางไกลนะคะโดยยึดหลักการศึกษาตลอดชีวิตบัณฑิตของเราก็คือจะเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะผ่านสื่อต่างๆที่มหาวิทยาลัยจัดไว้ให้นะคะซึ่งการเรียนรู้ด้วยตนเองนี่แหละค่ะที่เป็นพื้นฐานที่สำคัญและจำเป็นมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในศตวรรษที่21นี้ดังนั้น STU Storian Podcast EP นี้เราจึงจะมาพูดคุยกันเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตกันนะคะที่จริงแล้วนะคะเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะเรียกว่าอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดเลยเพราะว่ามนุษย์ต้องมีการเรียนรู้นะคะที่จะปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะก็เหมือนกับมหาวิทยาลัยค่ะก็ต้องมีการปรับตัวเช่นกันเพื่อที่จะสามารถรองรับนะคะสังคมแห่งการเรียนรู้ได้ซึ่งทำให้นะคะในปีพ.ศ. 2512ก็มีการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกของโลกนะคะคือ The Open University นะคะณประเทศอังกฤษในส่วนของประเทศไทยเองค่ะก็มีการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเปิดที่ใช้การเรียนการสอนทางไกลขึ้นนะคะในพ.ศ. 2521คือมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเพราะฉะนั้นเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะเราก็เลยจะเป็นเรื่องที่มาคุยกันในวันนี้นะคะโดยขอเริ่มต้นจากเรื่องของคำว่านิยามของการเรียนรู้ตลอดชีวิตกันนะคะโดยศาสตราจารย์ดร.วิจิตรศรีสะอ้านค่ะและศาสตราจารย์ดร.สุมาลีสังสีได้กล่าวถึงความหมายของคำว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือ lifelong learning นะคะว่ามีความหมายที่ใกล้เคียงกับคำว่าการศึกษาตลอดชีวิตหรือ lifelong education นะคะซึ่งจากความหมายแล้วก็แนวคิดดังกล่าวเนี่ยจะพบว่าจริงๆแล้วสองคำนี้ก็มีเป้าหมายเดียวกันก็คือต้องการให้บุคคลได้เรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างเหมาะสมเพื่อจะได้สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองได้นะคะและถ้าดูในพจนานุกรมศัพท์ศึกษาศาสตร์ฉบับราชบัณฑิตยสถานพ.ศ. 2555นะคะได้ให้ความหมายของคำว่าการศึกษาตลอดชีวิตไว้ว่าหมายถึงการศึกษาที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเพื่อให้สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตเป็นการศึกษาที่เอื้ออำนวยให้บุคคลสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตเพื่อการพัฒนาตนสังคมอาชีพและวิชาชีพจากความหมายดังกล่าวนะคะจะเห็นได้ว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะดังนั้นวันนี้เราจะมาดูแบบอย่างของการเรียนรู้ตลอดชีวิตในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะและเทคนิคบางส่วนในการเรียนรู้ตลอดชีวิตจากบัณฑิตของมสทกันนะคะเดี๋ยวขอเริ่มจากพระผู้ทรงภาคเพียรเรียนรู้ตลอดชีวิตก่อนนะคะคือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะทรงมีพระราชดำรัสนะคะเกี่ยวกับการเรียนรู้ตลอดชีวิตความว่าการศึกษาเจริญขึ้นมากแล้วควรจะมุ่งในทางใช้ความคิดให้เป็นผลดียิ่งขึ้นอีกไม่ใช่แต่จะเรียนจำตามที่สอนเท่านั้นต้องฝึกหัดใช้ความคิดไม่ใช่เชื่ออย่างงมงายไม่ได้เรียนสำหรับทำตามไปอย่างลิงมันล้อคนหรือนกแก้วเรียนคนพูดเรียนมาสำหรับคิดไม่ใช่เรียนมาสำหรับจำไว้เฉยๆเท่านั้นต้องคิดอีกทีหนึ่งว่าจะทำอย่างไรถึงจะดีขึ้นได้อีก
ต้องพยายามเรียนตลอดชีวิตพระองค์ทรงเป็นต้นแบบของการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะไม่ใช่แค่พระราชดำรัสเท่านั้นแต่พระราชจริยวัตรที่ทรงโปรดการเรียนรู้ตลอดชีวิตในเรื่องต่างๆด้วยอาทินะคะโปรดการอ่านหนังสือดูได้จากหนังสือส่วนพระองค์ค่ะที่จัดเก็บในห้องพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มีจำนวนถึง 1,700 เล่มนะคะแล้วมีหลากหลายสาขาวิชาแล้วก็หลายภาษาด้วยนะคะนอกจากนี้ยังทรงโปรดดนตรีทรงฝึกฝนค่ะจนสามารถทรงดนตรีได้ทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากลนะคะเช่นไวโอลินซอด้วงซออู้นะคะและยังทรงพระราชนิพนธ์เพลงได้ถึง3เพลงด้วยกันคือเพลงราตรีประดับดาวเพลงเขมรละอองและเพลงโหมโรงคลื่นกระทบฝั่งนะคะนอกจากนี้ยังทรงโปรดภาพยนตร์ท่านก็ทรงเรียนรู้และทดลองจนมีภาพยนตร์ทรงถ่ายเกิดขึ้นมากมายหลายเรื่องนะคะเรื่องที่โดดเด่นที่สุดก็คือจะเป็นเรื่องแหวนวิเศษซึ่งจะเป็นภาพยนตร์ที่ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของแบบอย่างของการเรียนรู้ตลอดชีวิตในแบบของพระองค์ท่านนะคะทีนี้เราลองมาดูการเรียนรู้ตลอดชีวิตในแบบบัณฑิตของมสท.กันบ้างนะคะว่ามีวิธีการเรียนรู้ในระบบการศึกษาทางไกลอย่างไรโดยเราได้คัดสรรบัณฑิตมาจำนวน3ท่านค่ะเพื่อที่จะมาเล่าเทคนิคการเรียนรู้ตลอดชีวิตภายใต้แนวคิดใครๆก็เรียนได้เริ่มจากวัยไหนใครๆก็เรียนได้คือคุณธานีมีชัยบัณฑิตจากสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์คุณธานีเล่าให้เราฟังว่าหลังจากที่เกษียณอายุราชการแล้วก็ตั้งใจจะมาเรียนมสท.เลยนะคะเพื่อที่จะได้นำความรู้มาประกอบอาชีพที่ตั้งใจไว้นั่นก็คืออาชีพเกษตรกรดังนั้นจึงเลือกเรียนสาขาวิชาเกษตรและสหกรณ์นะคะและเมื่อถามถึงเทคนิคการเรียนในวัยเกษียณอายุคุณธานีบอกว่าก่อนอื่นนะคะต้องมีเป้าหมายก่อนค่ะว่าจะเรียนไปเพื่ออะไรเมื่อมีเป้าหมายชัดเจนแล้วเราก็จะมุ่งมั่นในการอ่านหนังสือคุณธานีค่ะจะอ่านหนังสือทุกบรรทัดอย่างละเอียดนะคะแล้วก็จะอ่านหนังสือในช่วงเช้าคือตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยค่ะเพื่อที่จะอ่านหนังสือโดยเฉพาะเมื่ออ่านจบก็จะทบทวนอยู่เสมอและศึกษาค้นคว้าจากสื่อต่างๆที่มหาวิทยาลัยมีให้นะคะที่สำคัญค่ะก็จะหมั่นทำแบบฝึกหัดเพื่อทดสอบความเข้าใจของตนเองนะคะนับว่าเป็นการใช้เวลาว่างหลังเกษียณอายุสำหรับการเรียนรู้ที่มีประโยชน์มากๆนะคะท่านต่อไปนะคะที่ไหนใครๆก็เรียนได้คือคุณภาคภูมิสุวรรณรักษ์บัณฑิตจากสาขาวิชาศิลปศาสตร์นะคะคุณภาคภูมิปัจจุบันประกอบอาชีพพนักงานรัฐวิสาหกิจบริษัทไปรษณีย์ไทยคุณภาคภูมิเล่าให้เราฟังว่าเดิมทีนะคะทำหน้าที่เป็นพนักงานรับฝากของที่เคาน์เตอร์แล้วก็มีนักศึกษามสท.เนี่ยไปฝากชำระค่าธรรมเนียมอยู่เสมอเลยสนใจว่ามสท.เขาเรียนกันอย่างไรนะคะคุณภาคภูมิก็จึงมาสมัครเป็นนักศึกษาและเมื่อถามถึงเทคนิคการเรียนรู้ในแบบที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยคุณภาคภูมิก็บอกว่าเนื่องจากตัวเองค่ะต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยจึงต้องอาศัยการจัดตารางเวลาเรียนให้เหมาะสมโดยเลือกที่จะอ่านหนังสือนะคะในช่วงเวลากลางคืนค่ะสัปดาห์ละ2 ชั่วโมงแล้วก็จะจดบันทึกสรุปย่อเนื้อหานะคะตามวัตถุประสงค์ในแต่ละบทส่วนชุดวิชาไหนที่มี CD หรือว่ามี MP3 นะคะก็จะอาศัยฟังในระหว่างการเดินทางรวมทั้งก็จะหมั่นทบทวนการเรียนอยู่เสมอนะคะก็เรียกว่าเป็นการจัดตารางเวลาเรียนให้เหมาะสมกับตัวเองเนี่ยค่ะจึงนับเป็นการบริหารเวลาเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยได้อย่างสมดุลนะคะท่านสุดท้ายกับเวลาไหนใครๆก็เรียนได้คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีดร.กิตติคุณรุ่งเรืองนะคะรองอธิการบดีฝ่ายองคลักษณ์และพัฒนากายภาพมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธเป็นดุษฎีบัณฑิตนะคะจากสาขาวิชาศึกษาศาสตร์อาจารย์เล่าให้เราฟังว่าด้วยภาระหน้าที่การบริหารงานหลายตำแหน่งในขณะนั้นนะคะทั้งรองอธิการบดีรักษาการผู้อำนวยการและโรงเรียนสาธิตทำให้ไม่มีโอกาสที่จะเรียนในหลักสูตรทั่วไปแม้จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะดังนั้นอาจารย์ก็จึงตัดสินใจมาเรียนที่มสท.เพราะคิดว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เหมาะที่สุดแล้วนะคะสำหรับผู้ที่มีภาระหน้าที่ค่อนข้างมากจะได้มาศึกษาเล่าเรียนและเมื่อถามถึงเทคนิคการเรียนรู้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาด้วยภาระหน้าที่ต่างๆเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าประการแรกเลยค่ะต้องมีความรับผิดชอบและมีวินัยอย่างแรงกล้านะคะสำหรับอาจารย์เองเมื่อเคลียร์งานทุกอย่างเรียบร้อยในเวลาประมาณ 2-3 ทุ่มเนี่ยนะคะเมื่อกลับถึงบ้านก็ใช้เวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตี 1ในช่วงเวลานี้แหละที่จะเป็นช่วงเวลาที่ใช้ในการเรียนแล้วที่สำคัญนะคะเพื่อนที่เรียนด้วยกันก็จะคอยเตือนค่ะว่าถึงเวลาส่งงานแล้วนะถึงเวลาตอบกระทู้แล้วนะ
ถึงแม้จะเป็นการเรียนทางไกลก็แล้วแต่อาจารย์ก็บอกว่าเราก็ไม่ได้เรียนคนเดียวนะคะแล้วก็ยังมีเพื่อนที่เรียนด้วยกันแล้วก็ช่วยด้วยกันอย่างนี้เสมอนะคะก็อาจารย์ก็เลยอยากจะเชิญชวนให้คนที่สนใจนะคะจะมาเรียนในสิ่งที่อยากรู้อย่างเช่นอาจารย์เองเนี่ยอยากรู้เรื่อง HR ก็ไปเรียน HR อยากรู้เรื่องกฎหมายก็ไปลงกฎหมายค่ะเพราะว่าเมื่อมีความรู้แล้วก็สามารถนำความรู้เนี่ยไปแนะนำให้คนอื่นได้นะคะมสท.จึงเป็นมหาวิทยาลัยที่เหมาะกับคนในอนาคตนะคะที่ต้องการ up skill re skill แล้วก็เพื่อต่อยอดการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างแท้จริงนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนรู้ตลอดชีวิตในแบบบัณฑิตของมสท.หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่สนใจใฝ่เรียนรู้ทุกท่านนะคะและท้ายนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะรายการ STUU Historian Podcast ผ่านช่องทางเว็บไซต์ YouTube และ Facebook ของห้องสมุดมสท.แล้วพบกันใหม่ทุกวันที่16ของเดือนนะคะสวัสดีค่ะขอเชิญบัณฑิตมสท.และผู้สนใจทุกท่านเข้าเยี่ยมชมและถ่ายภาพมุมสวยงามต่างๆภายในห้องพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีณอาคารบรรณสารชั้น 2 ห้องสมุดมสท.ในวันฝึกซ้อมใหญ่พิธีพระราชทานปริญญาบัตรและสามารถเข้าเยี่ยมชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาราชการค่ะ